ไขปริศนาจากพระไตรปิฎกหนีตายจากภัยอสรพิษภัยร้ายจากบุคคล5 จำพวกและสายลับเพชฌฆาตอีก6 จำพวกที่คุณไม่อาจปฏิเสธเพราะพวกเขาคือนักฆ่าตัวจริงในชีวิตที่คุณไม่อาจต่อกรการหนีเอาตัวรอดมีเพียงหนทางเดียวเท่านั้นคือข้ามฝั่งจึงพ้นภัยสู่นิพพานนี่ไม่ใช่คำโปรยหนังแอคชั่นแฟนตาซีผจญภัยแต่เป็นข้ออุปมาอุปไมยโดยพระพุทธเจ้าอยากรู้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามมาครับอ่านให้ฟัง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเจตวันมหาวิหารอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนอสรพิษ4 จำพวกซึ่งมีเดชมากมีพิษร้ายถ้าบุรุษผู้หนึ่งเป็นคนรักสุขเกลียดทุกข์อยากมีชีวิตอยู่ไม่อยากตายเดินมาคนทั้งหลายจึงบอกเขาอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญอสรพิษ4 จำพวกนี้ท่านพึงปลุกให้ลุกตามเวลาให้อาบน้ำตามเวลาให้กินอาหารตามเวลาให้เข้าที่อยู่ตามเวลาเวลาใดอสรพิษใน4 จำพวกนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ตามโกรธเวลานั้นท่านก็จะถึงความตายหรือทุกปางตายพ่อมหาจำเริญกิจใดที่ท่านควรทำท่านจงรีบทำกิจนั้นเถิดขณะนั้นบุรุษผู้นี้กลัวอสรพิษซึ่งมีเดชมากมีพิษร้าย4 จำพวกนั้นเขาจึงหนีไปทางใดทางหนึ่งแต่ถึงกระนั้นคนทั้งหลายก็ยังมาบอกเขาอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญนักฆ่าซึ่งเป็นศัตรู5 จำพวกติดตามมาข้างหลังท่านโดยหมายใจว่าพบท่านในที่ใดก็จะฆ่าท่านในที่นั้นพ่อมหาจำเริญกิจใดที่ท่านควรทำท่านจงรีบทำสิ่งนั้นเถิดในตอนนั้นบุรุษผู้นี้กลัวอสรพิษ4 จำพวกนั้นและกลัวนักฆ่าซึ่งเป็นศัตรู5 จำพวกเขาจึงหนีต่อไปอีกในทางใดทางหนึ่งแต่แล้วคนทั้งหลายก็ยังมาบอกเขาอย่างนี้ว่าพอมหาจำเริญเพชฌฆาตสายลับจำพวกที่6นี้เงื้อดาบติดตามมาข้างหลังท่านโดยหมายใจว่าพบท่านในที่ใดก็จะตัดศีรษะท่านในที่นั้นแลพอมหาจำเริญกิจใดที่ท่านควรทำขอท่านจงรีบทำกิจนั้นเถิดขณะนั้นบุรุษผู้นั้นกลัวอสรพิษ4 จำพวกกลัวนักฆ่าซึ่งเป็นศัตรู5 จำพวกและกลัวเพชฌฆาตสายลับจำพวกที่6ซึ่งเงื้อดาบติดตามมาข้างหลังเขาจึงหนีต่อไปอีกในทางใดทางหนึ่งแล้วเข้ามาพบหมู่บ้านร้างเขาจึงเข้าไปสู่เรือนว่างเปล่าหลังหนึ่งรูปคลำภาชนะว่างเปล่าชนิดหนึ่งคนทั้งหลายก็ยังมาบอกเขาว่าพอมหาจำเริญพวกโจรผู้ฆ่าชาวบ้านเพิ่งเข้ามาสู่หมู่บ้านร้างนี้เดี๋ยวนี้เองกิจใดที่ท่านควรทำท่านจงรีบทำกิจนั้นเถิดขณะนั้นบุรุษผู้นี้กลัวอสรพิษ4 จำพวกกลัวนักฆ่าซึ่งเป็นศัตรู5 จำพวกกลัวเพชฌฆาตสายลับจำพวกที่6ซึ่งเงื้อดาบติดตามไปและกลัวโจรผู้ฆ่าชาวบ้านเขาจึงหนีต่อไปอีกในทางใดทางหนึ่งแล้วเข้ามาพบห้วงน้ำใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งฝั่งนี้น่าหวาดระแวงแต่ฝั่งโน้นปลอดภัยแต่ทว่าเขาไม่มีเรือหรือสะพานที่จะข้ามไปฝั่งโน้นลำดับนั้นบุรุษนั้นคิดอย่างนี้ว่าห้วงน้ำใหญ่ฝั่งนี้น่าหวาดระแวงมีภัยจำเพาะหน้าแต่ฝั่งโน้นปลอดภัยไม่มีภัยจำเพาะหน้าและเรานั้นก็ไม่มีเรือหรือสะพานที่จะข้ามไปฝั่งโน้นอย่ากันนั้นเลยทางที่ดีเราควรรวบรวมหญ้าท่อนไม้กิ่งไม้และใบไม้มาผูกเป็นแพอาศัยแพนั้นใช้มือและเท้าพยายามพุ้ยน้ำไปให้ถึงฝั่งโน้นโดยสวัสดีครั้นบุรุษผู้นั้นรวบรวมหญ้าท่อนไม้กิ่งไม้และใบไม้มาผูกเป็นแพแล้วก็อาศัยแพนั้นใช้มือและเท้าพยายามพุ้ยน้ำไปจบถึงฝั่งโน้นได้โดยสวัสดีเป็นผู้ลอยบาปดำรงอยู่บนบกภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเรายกอุปมาก็เพื่อให้เข้าใจเนื้อความแจ่มชัดในข้ออุปมานั้นมีคำอธิบายดังนี้คำว่าอสรพิษซึ่งมีเดชมากมีพิษร้าย4 จำพวกนั้นเป็นชื่อของมหาพุทธรูป4คือ 1. ปฐวีธาตุคือธาตุดิน
2. อโปธาตุธาตุน้ำ 3. วาโยธาตุธาตุลม 4. เตโชธาตุธาตุไฟคำว่านักฆ่าซึ่งเป็นศัตรูห้าจำพวกนั้นเป็นชื่อของอุปทานขันธ์ห้าได้แก่ 1. รูปูปาทานขันธ์หรืออุปทานขันธ์คือรูป 2. เวทนูปาทานขันธ์หรืออุปทานขันธ์คือเวทนา 3. สัญญูปาทานขันธ์อุปทานขันธ์คือสัญญา 4. สังขารูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือสังขาร 5. วิญญาณูปาทานขันธ์อุปทานขันธ์คือวิญญาณคำว่าเพชฌฆาตสายลับจำพวกที่ 6ซึ่งเงื้อดาบติดตามไปนั้นเป็นชื่อของนันทิราคะคือความกำหนัดเพลินใจด้วยอำนาจความยินดีคำว่าหมู่บ้านร้างนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายใน6ประการภิกษุทั้งหลายถ้าแม้บัณฑิตผู้ฉลาดมีปัญญาพิจารณาอายตนะภายใน6ประการนั้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอายตนะภายใน6เหล่านี้ก็จะปรากฏเป็นของว่างเปล่าปรากฏเป็นของสูญเปล่าทั้งนั้นคำว่าพวกโจรผู้ฆ่าชาวบ้านนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายนอก6ประการภิกษุทั้งหลายตาย่อมเดือดร้อนเพราะรูปที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจกล่าวโดยย่อตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมเดือดร้อนเพราะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจคำว่าห้วงน้ำใหญ่นั้นเป็นชื่อของโอคะคือห้วงน้ำทั้งสี่กล่าวคือ 1. กามโมคะโอคะคือกาม 2. ภโวคะโอคะคือภพ 3. ทิฏโถคะโอคะคือทิฏฐิ 4. อวิชโชคะโอคะคืออวิชชาคำว่าฝั่งนี้หน้าหวาดระแวงมีภัยจำเพาะหน้านั้นเป็นชื่อของสักยะคำว่าฝั่งโน้นปลอดภัยไม่มีภัยจำเพาะหน้านั้นเป็นชื่อของนิพพานคำว่าแพรนั้นเป็นชื่อของอริยมรรคมีองค์8กล่าวคือ 1. สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบ 3. สัมมาวาจาการเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะเพียรพยายามชอบ 7. สัมมาสติระลึกรู้ชอบ 8. สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบคำว่าใช้มือและเท้าพยายามพุยน้ำข้ามไปนั้นเป็นชื่อของวิริยาลัมภะคือการปราลบความเพียรภิกษุทั้งหลายคำว่าเป็นผู้ลอยบาปข้ามถึงฝั่งดำรงอยู่บนบกนั้นเป็นชื่อของพระอรหันต์รวมความว่าเนื้อหาในคลิปนี้มาจากคัมภีร์พระไตรปิฎกเล่ม 18พระพุทธองค์กล่าวถึงอุปมาเรื่องงูพิษเพื่ออธิบายแนวทางการดับทุกข์ในพระพุทธศาสนาโดยเปรียบเทียบงูพิษ4ชนิดกับมหาพุทธรูป4นักฆ่า5ชนิดกับอุปทานขันธ์5เพชฌฆาตสายลับผู้เงื้อดาบ6ชนิดกับนันทิราคะหมู่บ้านร้างกับอายตนะภายใน6โจรผู้ฆ่าชาวบ้านกับอายตนะภายนอก6ห้วงน้ำใหญ่กับโอคะ4ฝั่งอันตรายกับสักยะฝั่งปลอดภัยกับนิพพานแพรกับอริยมรรคมีองค์8การพายไปถึงฝั่งนั้นด้วยมือและเท้ากับวิริยาลัมภะและการเอาตัวรอดปลอดภัยไปถึงฝั่งนั้นกับพระอรหันต์สรุปก็คืออาศีวิโสปมสูตรแสดงให้เห็นว่าชีวิตของปุถุชนเต็มไปด้วยภัยอันตรายจากกิเลสตัณหาการจะหลุดพ้นได้ต้องอาศัยการเจริญอริยมรรคมีองค์8ประกอบด้วยวิริยะคือความเพียรกระทั่งสามารถข้ามพ้นโอคะทั้ง4ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของชีวิตได้ในที่สุดและที่ฝั่งนั้นจะเป็นแดนที่ปลอดภัยสุดเพราะเป็นฝั่งแห่งบรมสุขอันจีรังยั่งยืนหากท่านใดสนใจอยากค้นคว้าต่อก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม 18 หน้า 236 ข้อ 238 อาศีวิโสปมสูตรสุดท้ายนี้ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสมขอบคุณครับ